ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับมาพบกับครูเทศอีกครั้งนะครับในวิชาของวิทยาศาสตร์นะครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะนักเรียนชั้นป .5 เป็นยังไงบ้างครับในเรื่องที่แล้วนะครับในเรื่องของอวัยวะงานรับเสียงนะครับเราก็ได้ทราบแล้วนะครับว่าส่วนประกอบนะครับในหูของเรานะครับมีอะไรบ้างนะตัวไหนเป็นตัวรับเสียงนะครับส่วนประกอบอวัยวะแต่ละส่วนนะครับมีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับหวังว่าหลายคนจะได้ความรู้ไปนะครับแล้วก็เรียนรู้ได้ว่ามันมีชื่ออะไรกันบ้างนะครับก็ส่งงานกันมานะครับให้ครบถ้วนนะครับให้สมบูรณ์นะคนที่ยังไม่ส่งงานนะครับก็ยังมีอยู่นะครับหลายคนนะใครอยู่ใกล้ๆเพื่อนนะครับหรือว่ามีเฟซมีไลน์นะครับเล่นอยู่ด้วยการเตือนเพื่อนด้วยนะเราเห็นอยู่ว่าใครที่ยังไม่ได้ส่งนะครับเตือนเพื่อนด้วยนะครับคนที่ส่งประจำนะครับก็ครูก็ชมเชยนะครับคนที่ส่งงานเป็นปัจจุบันนะครับส่งเป็นประจำทำงานสวยงามเรียบร้อยครับก็ชื่นชมนะครับหลายคนเลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่ส่งนะครับก็พัฒนาตัวเองนะครับไม่ทันเพื่อนนะคนที่ส่งบ้างไม่ส่งบ้างนะครับอันนี้ก็ให้พัฒนาตัวเองนะครับเราใกล้จะท้ายเทอมแล้วด้วยนะครับเรายังงานไม่ถึงไหนเลยนะครับเรารู้ตัวเองอยู่นะครับครูเชษก็ฝากไว้นะครับส่วนวันนี้นะครับเราก็จะมาต่อในเรื่องจากเรื่องที่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความถี่นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของการได้ยินเหมือนกันความถี่สำคัญอย่างไรนะครับกับการได้ยินความถี่นะครับก็คือระดับเสียงนั่นเองที่เราได้ยินเนี่ยนะครับไม่ใช่ความดังนะครับหลายคนที่บอกครูบอกว่าความถี่ความถี่กับความดังคนละเรื่องกันนะครับความดังก็คือความดังนะครับความถี่นั้นคือระดับของเสียงครับระดับของเสียงเราฟังเสียงในธรรมชาติหรือเสียงที่เราได้ยินทุกวันนี้มีทั้งระดับที่เป็นเสียงสูงก็มีเสียงน้ำแหลมเสียงต่ำก็มีหรือว่าเสียงที่เป็นเสียงปานกลางก็มีนะครับไอเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำเนี่ยแหละครับเขาเรียกมันเกี่ยวกับความถี่นั่นเองแต่เราไม่อยากจะรู้ว่าไอความถี่สูงเนี่ยมันเป็นเสียงแบบไหนความถี่ต่ำมันเป็นเสียงแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในบทเรียนกันนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมีบทเรียนนะครับเป็นวิดีโอคลิปแอนิเมชันเช่นเดิมนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความถี่เสียงนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนไปดูนะครับเก็บความรู้ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็มาเจอกันในท้ายคลิปนะครับเกี่ยวกับการทำแบบฝึกหัดของเรานั่นเองนะครับยังไงนักเรียนให้ตั้งใจดูนะครับดูให้ครบตลอดทั้งคลิปนะครับเอาละครับตอนนี้เราไปพบกับคลิปวิดีโอนะครับการสอนเกี่ยวกับเรื่องความถี่ของเสียงเลยครับสวัสดีครับน้องๆถึงเวลาเติมสาระความรู้กับคาบเรียนวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเกิดเสียงสูงต่ำกันครับในคาบเรียนนี้เจมมีการทดลองสนุกและง่ายแสนง่ายมาฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่บทเรียนใหม่ถ้าน้องๆคนไหนต้องการทบทวนความรู้จากคาบที่แล้วก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยครับการที่เราได้ยินเสียงได้นั้นต้องอาศัยองค์ประกอบ3ส่วนด้วยกันนะครับคือแหล่งกำเนิดเสียงตัวกลางเสียงและอวัยวะรับเสียงซึ่งก็คือหูของเรานั่นเองโดยตัวกลางที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้ดีตามลำดับคือของแข็งของเหลวและแก๊สครับโดยของแข็งจะเป็นตัวกลางนำเสียงได้ดีที่สุดในขณะที่แก๊สเป็นตัวกลางนำเสียงได้น้อยที่สุดครับตอนนี้น้องๆคงอยากทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าเสียงสูงต่ำนั้นคืออะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไรเอาเป็นว่าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกับเจมเลยดีกว่าครับเจ้าด่างมันหอนอะไรหรอครับสงสัยว่ามันจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้ยินมั้งจ๊ะทำไมเจ้าด่างมันได้ยินเสียงนั้นแล้วพวกเราไม่ได้ยินเหรอครับนั่นก็เพราะว่าคนเราน่ะสามารถได้ยินเสียงที่อยู่ในช่วงความถี่20ถึง20,000เฮิรตซ์แต่สัตว์บางชนิดเช่นสุนัขอย่างเจ้าด่างน่ะหูดีกว่าพวกเรามากเพราะช่วงความถี่ที่สุนัขได้ยินคือ15ถึง50,000เฮิรตซ์จ้าไม่เข้าใจครับเจมงงเจมไม่รู้ว่าเฮิรตซ์ที่คุณครูพูดถึงคืออะไรเนี่ยครับ
ไหนเจมส์ลองตอบคุณครูก่อนสิว่าเสียงเกิดจากอะไร เสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงครับ Hertz ก็คือหน่วยของจำนวนรอบที่วัตถุสั่นใน1 วินาทียังไงล่ะจ๊ะ ช่วงนี้ชี้แนะ ปกติมนุษย์จะได้ยินเสียงในช่วงความถี่ตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์เรียกว่า audible frequency หรือ audible frequency และถ้าความถี่ที่ต่ำกว่า 20 เฮิรตซ์เราจะเรียกว่า infrasonic หรือ infrasonic frequency ซึ่งเป็นความถี่ที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้ ส่วนความถี่มากกว่า 20,000 เฮิรตซ์จะเรียกว่า ultrasonic หรือ ultrasonic frequency เป็นความถี่เหนือเสียงมนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้เช่นกันครับ แล้วเจมส์ทราบไหมว่าความถี่มีความสัมพันธ์กับเสียงสูงต่ำอย่างไร ไม่ทราบครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกิจกรรมการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นเพื่อนครับ มาช่วยเจมส์ทำการทดลองเรื่องการเกิดเสียงสูงต่ำกันหน่อยนะครับ โดยเรามาเริ่มเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่าครับ อุปกรณ์ในการทดลองนี้มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ คือไม้บรรทัด1 อัน ขั้นตอนแรกให้ใช้มือกดไม้บรรทัดไว้ โดยวางไม้บรรทัดให้ยื่นออกมาจากขอบโต๊ะประมาณ15 เซนติเมตรนะคะ แล้วอีกมือหนึ่งให้เพื่อนๆกดที่ปลายไม้บรรทัดค้างไว้ แล้วปล่อยอย่างรวดเร็ว จากนั้นสังเกตการสั่นของไม้บรรทัดและเสียงที่ได้ยินด้วยนะจ๊ะ ขั้นตอนที่2จะคล้ายกับขั้นตอนแรกนะคะ โดยวางไม้บรรทัดให้ยื่นออกมาจากขอบโต๊ะประมาณ25 เซนติเมตรค่ะ แล้วกดที่ปลายไม้บรรทัดค้างไว้ แล้วปล่อยอย่างรวดเร็วเหมือนครั้งที่1 จากนั้นอย่าลืมสังเกตการสั่นของไม้บรรทัดและเสียงที่ได้ยิน เปรียบเทียบกับครั้งที่1แล้วบันทึกผลด้วยนะจ๊ะ จากการทดลองเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราวางไม้บรรทัดยื่นออกมาจากขอบโต๊ะประมาณ15 เซนติเมตรการสั่นของไม้บรรทัดจะมีจำนวนรอบที่สั่นมากและได้ยินเสียงเป็นเสียงสูงแต่ถ้าเราวางไม้บรรทัดยื่นออกมาจากขอบโต๊ะประมาณ25 เซนติเมตรการสั่นของไม้บรรทัดจะมีจำนวนรอบที่สั่นน้อยและได้ยินเสียงเป็นเสียงต่ำ ถูกต้องแล้วล่ะจ้ะเจมส์ซึ่งการทดลองเรื่องการเกิดเสียงสูงต่ำนี้ทำให้เราสามารถสรุปได้ว่า แหล่งกำเนิดเสียงสั่นน้อย ความถี่จะต่ำเสียงจะทุ้ม ในขณะที่แหล่งกำเนิดเสียงสั่นมาก ความถี่จะสูง เสียงจะแหลมนั่นเองจ้ะ เอาล่ะครับน้องๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมสนุกแล้วล่ะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่ากบแสนซนให้น้องๆช่วยเจ้ากบตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ ร่วมด้วยช่วยคิด ให้น้องๆเขียนสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนในวันนี้ครับ หลังจากที่เราสนุกกับกิจกรรมการทดลองกันไปแล้ว ก็มาถึงช่วงสรุปทบทวนความรู้ที่ได้เรียนจากในคาบเรียนนี้กันเลยนะครับ การเกิดเสียงสูงต่ำนั้นเกิดขึ้นอยู่กับจำนวนรอบที่วัตถุสั่นใน1 วินาที เรียกว่าหน่วยวัดความถี่ว่าเฮิรตซ์มนุษย์ได้ยินเสียงในช่วงความถี่ตั้งแต่20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์และวัตถุที่สั่นด้วยความถี่สูงจะให้เสียงสูงและวัตถุที่สั่นด้วยความถี่ต่ำจะให้เสียงต่ำครับ ฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่ หลังจากที่เราสรุปความรู้กันไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันบ้างดีกว่าครับ โดยให้น้องๆคลิกเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดได้เลยครับ ความถี่ของเสียงคืออะไรจำนวนรอบของวัตถุที่สั่นจำนวนครั้งของวัตถุที่สั่นจำนวนรอบของวัตถุที่สะท้อนกลับจำนวนครั้งของวัตถุที่สะท้อนกลับข้อใดคือหน่วยของความถี่เสียงเดซิเบลเฮิรตซ์แอมแปร์ลัก
ข้อใดคือช่วงความถี่ที่มนุษย์สามารถได้ยินได้ 15 ถึง 50,000 เฮิรตซ์ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ 60 ถึง 65,000 เฮิรตซ์ 10,000 ถึง 120,000 เฮิรตซ์ การที่เราได้ยินเสียงสูงหรือเสียงต่ำนั้นขึ้นอยู่กับอะไร ความคงทนของวัตถุ ความหนาของวัตถุ ความกว้างของวัตถุ ความถี่ในการสั่นของวัตถุ เสียงสูงเกิดขึ้นได้อย่างไร ความถี่ในการสั่นของวัตถุมาก ความถี่ในการสั่นของวัตถุน้อย ความดังในการสั่นของวัตถุมาก ความดังในการสั่นของวัตถุน้อย ความถี่ของเสียงคือการที่วัตถุเกิดการสั่นสะเทือน ซึ่งเราจะวัดการสั่นสะเทือนนี้ได้จากจำนวนรอบของวัตถุที่สั่นภายใน1 วินาทีครับ หน่วยความถี่เสียงคือเฮิรตซ์ครับ ในขณะที่หน่วยวัดความดังของเสียงเราจะเรียกว่าเดซิเบลนั่นเองครับ ช่วงความถี่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ หรือที่เรียกว่าช่วง audible frequency นั้นเป็นช่วงความถี่ที่มนุษย์สามารถได้ยินได้ครับ ในขณะที่ช่วงความถี่ต่ำกว่า 20 เฮิรตซ์ เรียกว่า infra frequency และช่วงความถี่มากกว่า 20,000 เฮิรตซ์ เรียกว่า ultrasonic frequency ทั้งสองช่วงเป็นช่วงความถี่ที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้ครับ การที่เราได้ยินเสียงสูงหรือเสียงต่ำนั้นขึ้นอยู่กับความถี่ในการสั่นของวัตถุ โดยการสั่นของวัตถุนั้นจะมีผลทำให้เกิดเสียงสูงต่ำครับ วัตถุที่สั่นด้วยความถี่มากจะทำให้เกิดเสียงสูง ในขณะที่วัตถุที่สั่นด้วยความถี่ต่ำจะทำให้เกิดเสียงต่ำค่าเปลี่ยนเรื่องการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำก็หมดเวลาลงแล้วนะครับน้องๆ ไว้พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความถี่นะครับเราก็ได้ทราบไปแล้วว่าความถี่สูงความถี่ต่ำนะครับเป็นอย่างไรนะครับเรามีการทดลองนะครับในวิดีโอด้วยนะว่าความถี่สูงความถี่ต่ำนะครับเราจะสามารถทำให้มันเกิดเสียงสูงเสียงต่ำได้อย่างไรนะครับตามที่วิดีโอนักเรียนก็สามารถไปทำเองได้นะครับลองอยากจะรู้ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะนักเรียนสามารถเอาไม้บรรทัดนะครับมาทดลองตามแบบในวิดีโอคลิปได้เลยนะครับว่ามันเป็นจริงตามที่เขาทดลองหรือเปล่านะครับหรือนักเรียนจะสามารถใช้วัสดุอื่นที่นอกเหนือจากไม้บรรทัดมาทำการทดลองแล้วเกิดเสียงถ้าเกิดเป็นเสียงเหมือนกับในการทดลองหรือต่างยังไงนักเรียนก็สามารถบอกเล่านะครับกับเพื่อนๆหรือบอกในกลุ่มไลน์ของเราได้นะว่าการทดลองนี่เราได้ทดลองมาแล้วนะเป็นแบบนี้นะเหมือนกับในวิดีโอคลิปเลยนะนักเรียนจะได้ทดลองตามไปด้วยนะครับผลเป็นยังไงก็บอกกันด้วยแล้วกันนะครับทีนี้ก็มาเกี่ยวกับภาระงานของเรานะครับเหมือนเดิมนะครับให้นักเรียนเปิดมาหน้าที่เรานะครับทำไว้นะครับต่อจากคราวที่แล้วเลยนักเรียนเปิดเลยครับเปิดมาหน้านี้เลยครับต่อจากคราวที่แล้วครับจะเป็นข้อ11นะครับเสียงสูงเขาถามว่าเสียงสูงเสียงต่ำเกิดจากอะไรเอาอะไรครับผลในวิดีโอคลิปนะครับเกี่ยวกับการทดลองที่เขามาดีดไม้บรรทัดเอามาตอบได้เลยหรือใครมีคำตอบที่มันดีกว่านั้นก็มาตอบได้นะเสียงสูงเสียงต่ำเกิดจากอะไรอยู่ในวิดีโอคลิปแล้วนะครับมาตอบได้เลยนะอันนี้ครูไม่เฉลยให้นะถ้าเกิดเฉลยนะไม่ต้องทำเลยนะเพราะมันมีอยู่ข้อเดียวนะครับอันนี้ให้ใครไม่รู้ย้อนไปดูในวิดีโอคลิปอยู่ในการทดลองนะครับอยู่ในวิดีโอคลิปอยู่แล้วนะต่อไปข้อ12นะครับอันนี้เขามีรูปให้เราดูเนี่ย A B C เนี่ยครับนะมันคือแผ่นไม้สมมุติว่าคือแผ่นไม้นะแผ่นไม้เนี่ยทั้ง4อันเนี่ยทั้ง4แผ่นเนี่ยครับมีขนาดเป็นไงครับความสั้นความยาวไม่เท่ากันแต่ความกว้างเท่ากันนะ A B C D ตัวนี้ตัว D นะใครดูเป็น O ตัว D นะครับA B C D นะมีความกว้างเท่ากันแต่มีความยาวเนี่ยความยาวแต่ละอันเนี่ยไม่เท่ากันนะครับดูนะนี่คือเป็นลักษณะนะครับมาดูคำถามครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดนำไม้4แผ่นนะครับนำไม้4แผ่นที่มีความยาวมีความกว้างเท่ากัน แต่ความยาวไม่เท่ากันนะครับมาแขวนดังรูปนะแล้วเคาะทีละแผ่นครับให้นักเรียนตอบคำถามดังนี้ครับข้อ 2.1 ครับเขาถามว่าเสียงที่เคาะจากการเคาะแผ่นไม้แผ่นใดครับมีเสียงต่ำสุดนักเรียนคิดว่าของ A ของ B ของ C ของ D ถ้าเกิดเอาไม้เนี่ยหรือว่าเอาอะไรไปเคาะเนี่ยนักเรียนคิดว่าแผ่นไหนครับจะมีเสียงต่ำสุดไปดูตอนที่เราดีดอะไรครับไม้บรรทัดตอนการทดลองนี่ครับว่าระหว่างไม้บรรทัดที่ยืดพ้นจากโต๊ะไปสั้นสุดนะครับยืดออกไปไกลสุดอันไหนมีเสียงสูงหรือเสียงต่ำกว่ากันนั่นเองคิดว่าอันไหนน่าแล้วเอามาเทียบกับแผ่นไม้แผ่นนี้นะครับว่าอันไหนน่าจะมีเสียงต่ำถ้าเกิดได้แล้วนะครับได้แล้วนักเรียนก็ตอบลงไปในนี้เลยครับนะถ้าเกิดสมมติคิดว่าแผ่น A มันยาวสุดก็ใส่ A ไปถ้าเกิดคิดว่า B ก็ใส่ B ไปนะถ้าเกิดคิดว่าเป็นอะไรถ้าเกิดคิดว่าเป็น C ก็ใส่ C ไปถ้าเกิดเป็น D ก็ใส่ D ไปแล้วแต่นักเรียนคิดว่าแผ่นไหนเสียงต่ำสุดมาดูข้อ 12.2 ครับเสียงที่เกิดเสียงที่เกิดจากการเคาะแผ่นไม้แผ่นใดครับมีเสียงสูงสุดเมื่อกี้หาต่ำสุดอันนี้หาสูงสุดครับนักเรียนคิดว่าอันไหนครับ A B C D ถ้าเกิดเอาไม้เคาะไปเนี่ยอันไหนจะดังสุดนะถ้าเกิดคิดว่า A ก็ตอบ A ถ้าเกิดคิดว่า B ก็ตอบ B ไล่ไปนะครับส่วนข้อ 13 จงเรียงลำดับเสียงที่เกิดจากการเคาะแผ่นไม้นะครับจากเสียงสูงเสียงต่ำไปเสียงสูงครับทีนี้ให้เรียงครับข้อ 12.3 ให้เรียงครับว่าเสียงไหนต่ำสุดให้เริ่มไปนะไล่ไปจนไปถึงเสียงสูงสุดครับใน4แผ่นนักเรียนก็เอา A B C D เนี่ยมาเรียงใหม่โดยเริ่มต้นจากเสียงที่แผ่นที่คิดว่าเสียงต่ำสุดไปหาแผ่นที่คิดว่ามีเสียงสูงสุดนะครับในข้อ 12.3 นะเอาละต่อไปข้อ 13 ครับข้อ 13 ครับถ้าเรานำกลองใบหนึ่งเนี่ยถ้าเรานำกลองใบหนึ่งนะครับไปตีในอวกาศครับรู้จักอวกาศไหมที่ขึ้นจรวดไปเนี่ยบนฟ้าเลยสูงๆที่นักบินอวกาศไปอยู่ที่ลอยแบบไร้น้ำหนักเอากลองไปตีในอวกาศครับแล้วฟังเสียงเราคิดว่าจะได้ยินเสียงกลองเหมือนอยู่บนโลกหรือเปล่านะให้เหตุผลมาด้วยถ้าเกิดใครคิดว่าตีกลองในอวกาศแล้วได้ยินเสียงดังเหมือนโลกก็อธิบายว่าดังเพราะอะไรได้ยินเพราะอะไรนะหรือถ้าเกิดใครคิดว่าไปตีกลองในอวกาศแล้วไม่ได้ยินเสียงก็บอกว่านะบอกไปว่าทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงกลองให้เหตุผลด้วยนะไม่ยากคำถามเนี้ยเราเคยตอบมาหลายรอบแล้วแต่ว่ามันเปลี่ยนวิธีถามแค่นั้นเองนะหลายคนอาจจะรู้แล้วล่ะนะครูไม่ต้องบอกนะครับนะข้อ 13 นี่นะต่อไปข้อ 14 ครับเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงจากแหล่งกำเนิดเดียวกันนะครับจะมีเสียงสูงเสียงต่ำได้หรือไม่เขาถามว่าเสียงจากแหล่งกำเนิดเดียวกันนะครับจะมีทั้งเสียงสูงเสียงต่ำได้หรือไม่ไม่ดูนะลองนึกดูสมมติคุณตีกลอง1ใบกลองเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่เดียวแต่กูสามารถตีกลองให้เป็นเสียงสูงสามารถตีกลองให้เป็นเสียงต่ำได้หรือไม่หรือว่าครูพูดเนี่ยครูสามารถพูดว่าให้เป็นเสียงสูงหรือพูดเป็นเสียงต่ำๆได้หรือไม่นะครับลองยกตัวอย่างมาด้วยนะลองยกตัวอย่างด้วยนะถ้าเกิดตอบว่าจากแหล่งกำเนิดเดียวกันสามารถมีทั้งเสียงสูงและเสียงต่ำได้แล้วก็ให้เหตุผลมาด้วยว่าเพราะอะไรหรือว่าถ้าเกิดใครตอบว่าจากแหล่งกำเนิดเสียงแหล่งเดียวกันไม่สามารถทำเสียงสูงและเสียงต่ำได้ก็ให้เหตุผลมาด้วยว่าเพราะอะไรนะครับในข้อ 14 นี้นะข้อ 14 นะครับก็วันนี้ทำแค่นี้พอนะกี่ข้อเนี่ย11 12 13 14 4ข้อแค่นั้นเองนะนี่เป็นเรื่องสั้นๆนะครับไม่ยาวนะไม่ยาวมากนะวันนี้ทำแค่หน้าเดียวนะครับเกี่ยวกับของระดับเสียงหรือความถี่ใช่เกี่ยวกับความถี่ของเสียงนะครับครับก็สุดท้ายนะครับ
นะคุณครูก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากนักเรียนทุกคนนะครับทำงานเสร็จแล้วก็ส่งเข้าที่อัลบั้มของตัวเองนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากถึงนักเรียนนะครับที่ส่งยังไม่ครบนะครับส่งบ้างไม่ส่งบ้างเป็นบางเรื่องนะครับตามให้ครบด้วยว่าไปกี่เรื่องกี่หน่วยแล้วนะครับสำหรับคนที่ส่งเป็นประจำส่งสม่ำเสมอนะครับก็ชื่นชมนะครับในความขยันนะครับของนักเรียนนะครับก็ขอให้ดำรงหรือว่าขอให้ดำรงความขยันแบบนี้นะครับตลอดนะครับส่วนใครที่สามารถติดตามเพื่อนนะครับหรือว่าเล่นเฟซเล่นไลน์คุยกันอยู่นะครับสำหรับที่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยยังไม่ส่งนะครับก็ฝากกระตุ้นเพื่อนด้วยนะเวลาเราส่งเราเห็นอยู่แล้วว่าใครส่งบ้างไม่ส่งบ้างนะครับชื่อใครหายไปหรือว่ารู้ว่าเพื่อนคนนี้มีปัญหาส่งไม่ได้นะบางทีครูไม่รู้นะครับก็บอกครูด้วยนะว่าครูค่ะเพื่อนคนนี้เขาโทรศัพท์เขามีปัญหาค่ะคนนี้เขาอยู่ที่อื่นค่ะติดต่อไม่ได้นะบอกครูด้วยครับครูจะได้รู้นะเพราะบางทีนักเรียนอยู่ที่บ้านบางทีครูก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ฝากด้วยนะครับเอาละสุดท้ายนี้นะครับวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับในเรื่องของความถี่ของเสียงก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับงั้นครูเชษฐ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย